ก็มาดีวะถ้ามึงเก่งจริงอันนะไม่ต้องไปโหนกวนใครแค่มึงใจก็เอาดีวะถ้ามึงแน่จริงอันนะคงมีศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย